สวัสดีครับท่านผู้ชมการโจมตีของโดรนยูเครนเมื่อเช้านี้ท่านผู้ชมครับไม่ได้พุ่งเป้าไปโจมตีกรุงมอสโกภายหลังการโจมตีคืนเช้าวันที่ 18 ระบบสกัดกั้นกว่า 200 ระบบนี่แหละครับที่นำมาวางกำลังกันอย่างแน่นหนาทำให้โดรนยูเครนไม่สามารถฝ่าเข้าไปใจกลางเมืองได้ถือเป็นการโจมตีกรุงมอสโก2 ครั้งติดกันในรอบสัปดาห์นะครับครั้งแรกเกิดขึ้นเช้าวันอาทิตย์ท่านผู้ชมครับไปเผาโรงงานไวเบอรี่2 แห่งชานเมืองกรุงมอสโกจนไฟลุกท่วมนี่แหละครับเสียหายทั้งหมดและเช้าวันอังคารครับยูเครนระดมกองทัพโดรนหลากหลายร้อยลำหลายรูปแบบนี่แหละครับโจมตีกรุงมอสโกแต่ไม่สามารถฝ่าระบบป้องกันหลายชั้นเข้าไปได้ทำให้เช้าวันที่ 19 สิงหาคมเช้าของวันนี้นี่แหละครับยูเครนสลับแผนการโจมตีส่งโดรนโจมตีนะครับเป้าหมายการโจมตีเช้าวันนี้มันจึงกลายเป็นโรงกลั่นน้ำมันและโรงงานผลิตอาวุธของรัสเซียซึ่งแทบจะไร้การสกัดกั้นท่านผู้ชมครับการโจมตีเช้าวันนี้มันไปโจมตีโรงงานผลิตวัตถุระเบิดขนาดใหญ่ถูกโจมตีอีกครั้งเลยครับขณะที่โดรนของยูเครนนั้นก็โจมตีทั่วภูมิภาคหลายพื้นที่ของรัสเซียในช่วงข้ามคืนรายงานจากสื่อรัสเซียและหน่วยข่าวกรองเปิดเผยนะครับว่าโดรนของยูเครนนี่แหละครับมันได้ไปโจมตีโรงงานผลิตวัตถุระเบิดเวิร์กล็อกที่เมืองซีจินนะครับซึ่งนับเป็นการโจมตีโรงงานแห่งนี้ครั้งนะครับโครงการแห่งนี้อีกครั้งในปีนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีในช่วงกลางคืนที่เมืองอูฟ่านี่แหละครับเขตตุลาใกล้กรุงมอสโกโดยมีรายงานผู้เสียชีวิตที่อูฟ่านี่แหละครับ1 รายท่านผู้ชมครับโรงงานแห่งนี้ดูเหมือนว่าสำหรับโรงงานผลิตระเบิดแห่งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงงานเคมีทางทหารมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเป็นหนึ่งในผู้ผลิตวัตถุระเบิดรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียบริษัทแห่งนี้ดำเนินกิจการมานานกว่าศตวรรษท่านผู้ชมครับมีบทบาทสำคัญในภาคอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียตามมาด้วยการโจมตีกลุ่มบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่นะครับบาสเนปอูฟาที่เมืองอูฟาประเทศรัสเซียมันทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่โรงงานแห่งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็น1 ใน 3นะครับที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นศูนย์กลางการกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่สามารถแปรรูปน้ำมันได้ถึง 23.5 ล้านตันต่อปีสิ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับมันปรากฏว่ามันไปโจมตีบริเวณที่ช่างซ่อมนี่แหละครับกำลังซ่อมอยู่การโจมตีโรงงานแห่งนี้ซ้ำในรอบสัปดาห์นี่แหละครับซึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงสัปดาห์เดียวมันไปทำลายจุดที่สำคัญที่สุดแหละครับและโดรนยูเครนก็ไปโจมตีซ้ำจุดเดิมซึ่งดูเหมือนเป็นจุดที่มีความสำคัญต่อระบบการกลั่นน้ำมันกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันเหล่านี้เนี่ยนะครับเพิ่งถูกโจมตีเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนที่สำคัญที่สุดนี่แหละครับโดรนของยูเครนก็เลือกกลับมาโจมตีซ้ำอีกครั้งสำหรับกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันที่อูฟ่าทั้ง3 แห่งสามารถแปรรูปน้ำมันดิบได้มากถึง 23.5 ล้านตันต่อปีทำให้กลายเป็นกลุ่มโรงกลั่นที่เป็นหนึ่งในกลุ่มโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียโรงกลั่นน้ำมันเหล่านี้ผลิตเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์มาตรฐานยูโร 4 ยูโร 5นี่เลยครับน้ำมันก๊าซสำหรับเครื่องบินยางมะตอยวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีโดรนของยูเครนโจมตีกลุ่มโรงกลั่นน้ำมันลึกเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่เลยครับแม้ว่าอูฟ่ามันจะห่างจากชายแดนยูเครน 1,400 กิโลเมตรหรือว่าประมาณ870 ไมล์ก็ตามท่านผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมายูเครนได้ทำบางสิ่งที่ทำให้บล็อกเกอร์ทางทหารรัสเซียหายใจถี่กระชั้นมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันท่านผู้ชมครับยูเครนไปโจมตีโรงงานคาเมนสกี้ด้วยขีปนาวุธล่อนเนปจูนนี่แหละครับโดยสามารถทำลายหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญที่สุดของรัสเซียสำหรับการผลิตเชื้อเพลิงแข็งของลูกจรวดอิสคันเดอร์ M ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของขีปนาวุธสำคัญในการโจมตียูเครนและโรงงานแห่งนี้เนี่ยครับถือเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตเชื้อเพลิงแข็งมันเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเป็นหัวใจสำคัญของอิสคันเดอร์เคมการโจมตีเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมมาแล้วท่านผู้ชมครับเพราะภาพวิดีโอภาพถ่ายดาวเทียมนี่เลยครับเพิ่งยืนยันความสำเร็จในการโจมตีซึ่งการโจมตีวันนั้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการโจมตีคลังนะครับโลจิสติกไวเดลี่ที่ศูนย์กลางเมืองกรุงมอสโกภาพถ่ายดาวเทียมมันแสดงให้เห็นนะครับว่าอาคารหลายแห่งถูกทำลาย
รวมถึงเวิร์กช็อปขึ้นรูปนี่เลยครับการกักเก็บวัตถุดิบและห้องโพลิเมอร์ไรเซชันนี่แหละครับซึ่งก็เป็นบริเวณสำคัญในการผลิตเชื้อเพลิงแข็งมันถูกทำลายการโจมตีครั้งนี้มันยังเผาไหม้ตำแหน่งเรดาร์แพนเซอร์ S1 และระบบป้องกัน S300 S400 นี่เลยครับรัสเซียไม่ได้แค่สูญเสียแค่โรงงานแต่รัสเซียสูญเสียทั้งระบบป้องกันสูญเสียทั้งสายการผลิตขีปนาวุธของอิสคันเดอร์เลยครับไปด้วยมันกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในการตัดวงจรการผลิตอาวุธของรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับในเช้าวันเสาร์ขีปนาวุธ FP5 ฟามิงโก้2ลูกนี่เลยครับมันก็พึ่งฝ่าระบบป้องกัน A50 โจมตีโรงงานอวกาศสำเร็จ RKC Procade นี่แหละครับที่ซามาล่าส่งผลให้อาคาร 106A นี่แหละครับมันได้รับความเสียหายอย่างหนักรายงานจาก Excelenova ระบุนะครับว่าอาคารนี้นี่นะครับรับผิดชอบอุปกรณ์ไฟฟ้าบนยานและระบบควบคุมเครือข่ายสายเคเบิลและส่วนเครื่องมือวัดสำหรับจรวดโซยุทธรัสเซียใช้โซยุทธ2นี่แหละครับในการส่งดาวเทียมลาดตระเวนทางทหารดาวเทียมกำหนดเป้าหมายรวมถึงดาวเทียมลาสเวตนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นสตาร์ลิงของรัสเซียและถ้าเผื่อมันถูกทำลายนี่แหละครับมันจะไม่มีโรงงานไหนที่จะสามารถทำทดแทนได้ท่านผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ายูเครนนี่แหละครับเปิดปฏิบัติการโจมตีด้วยกองทัพโดรนหลากหลายรูปแบบนี่แหละครับมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับการโจมตีอย่างหนักหน่วงของโดรนยูเครนตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับการตอบโต้ของรัสเซียแทบจะหายไปจากหน้าสื่อเช่นกันแม้รัสเซียจะมีการตอบโต้ด้วยการส่งโดรนปริมาณหลักร้อยนี่แหละครับในการโจมตียูเครนรวมถึงการใช้ขีปนาวุธข้ามทวีปอิสคันเดอร์ M นี่แหละครับโจมตีภูมิภาคตามแนวชายแดนนี่แหละครับความเสียหายแม้จะมีการรายงานเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่การโจมตีขนาดใหญ่ท่านผู้ชมครับแบบผสมผสานนี่เลยครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเกือบ3สัปดาห์แล้วท่านผู้ชมครับรัสเซียใช้การโจมตีครั้งใหญ่นี่เลยครับด้วยโดรนและขีปนาวุธด้วยการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ครั้งสุดท้าย30กรกฎาคมนั่นหมายความว่าเกือบ3สัปดาห์ผ่านไปแล้วที่รัสเซียยังไม่มีการโจมตีแบบผสมผสานที่มีเหมือนเหตุการณ์ในวันนั้นนี่แหละครับซึ่งมีขีปนาวุธล่อน KH-101 ลูกนี่แหละครับมันล้นไปยังพื้นที่โปแลนด์ลึกเข้าไป90กิโลเมตรอีกด้วยล่าสุดท่านผู้ชมครับมันมีรายงานจากข่าวกรองสหรัฐระบุนะครับว่าปูตินกำลังเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ใน24ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนี่เลยครับมีการขึ้นบินของเครื่องบินตู95ตู160มาเติมอาวุธที่โอเลนมาเติมอาวุธที่เอ็งเกล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้มันกำลังไปรวมตัวกันที่โอเลนยานะครับนั่นหมายความว่าใน24ชั่วโมงต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมครับรัสเซียกำลังจะกลับมาโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งภายหลังรัสเซียเลยครับทดสอบนะครับน่านฟ้าของยูเครนแล้วนะครับว่ายังไม่มีการจัดส่งลูกจรวดแพทริออตมาให้จากการโจมตีครั้งล่าสุดที่ยังไม่มีการสกัดกั้นได้แม้แต่ลูกเดียวสถานการณ์ที่ปูตินดูเหมือนว่าเคลื่อนย้ายโดรนนี่แหละครับมาไว้ตามพื้นที่ชายแดนของยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆปริมาณการใช้งานโดรนนี่แหละครับมันกำลังจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียมีการย้ายฐานโดรนนี่แหละครับในการโจมตียูเครนนะครับในพื้นที่ชายแดนมากกว่า10จุดรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงยุโรปนะครับที่บริเวณเบลารุสนี่แหละครับตามรายงานมีการสร้างฐานยิงโดรนนี่แหละครับกว่า10แห่งเข้าไปแล้วเป้าหมายการโจมตีมันอาจจะไปลึกถึงโน่นเลยท่านผู้ชมครับชาติใดชาติหนึ่งในยุโรปนี่แหละครับนั่นหมายความว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียกำลังเตรียมการจับกลับมาโจมตีครั้งใหญ่และดูเหมือนตอนนี้ทั้งเครื่องบินทางยุทธศาสตร์และโดรนนี่แหละครับดูเหมือนตอนนี้วางกำลังประจำจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่า24ชั่วโมงต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับรัสเซียจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่แบบผสมผสานด้วยโดรนและขีปนาวุธจากการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ไม่แน่ท่านผู้ชมครับการโจมตีสำหรับครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับมันอาจทำให้สงครามลุกลามบานปลายไปถึงยุโรปเพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่ยุโรปนี่แหละครับเครื่องบินลาดตระเวนของยุโรปก็มีการลาดตระเวนอย่างหนักบริเวณคาลินินกราดเป็นวันที่2แล้วท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเผื่อมีลูกจรวดลูกใดล้นไปเหมือนเหตุการณ์วันที่30กรกฎาคมนี่แหละครับ
และความเสียหายเกิดขึ้นในชาติใดชาติหนึ่งของชาตินาโต้นั่นหมายความว่าการปะทะกันการโจมตีกันชาตินาโต้กับรัสเซียมันก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้เช่นกันพร้อมๆกับการโจมตีครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นต่อยูเครนร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ